สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนน้ำดื่มแกลลอนพลาสติกแกลลอน6 ลิตรนะครับจะนำตัวนี้มาทำเป็นลักษณะของขวดประหยัดน้ำครับใช้ในการไว้ประหยัดน้ำในหน้าแล้งนะครับจะใช้ตัวนี้วางไว้ใต้โคนต้นไม้นะครับเป็นระบบน้ำหยดนะครับผมค่อยๆปล่อยหยดทีละนิดครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนน้ำดื่มแกลลอน6 ลิตรครับ